ผมจะทดสอบวิ่งเข้าชนตอให้ดูนะครับสวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับมูเล่คัทกันนะครับว่าทำไมถึงต้องมีนะครับทำไมถึงต้องติดตั้งอยู่ในระบบของรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับโดยผมจะมีตัวอย่างมูเล่คัทอยู่2แบบนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมติดตั้งที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับส่วนรุ่นนี้ก็ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับในการตัดหญ้าที่ใช้แรงงานคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพายบ่านะครับหรือจะเป็นรถเข็นตัดหญ้านะครับก็จะมีคนคอยควบคุมและคอยตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานนะครับอย่างเช่นถ้าไปโดนตอไปโดนเนินดินหรือว่าหญ้าหนาๆหรือหญ้าติดขัดเนี่ยเราก็จะสามารถผ่อนแรงหรือว่าจะยกหลบอะไรได้ง่ายนะครับเพราะว่ามนุษย์จะตัดสินใจได้ดีนะครับทีนี้พอมาเป็นรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับก็มันจะอยู่นอกเหนือการตัดสินใจการควบคุมของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูเล่คัทเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการติดตั้งเข้าไปในระบบนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาฉุกเฉินเช่นยาติดโดนชนตอเนี่ยมันก็ยังช่วยให้เกิดการฟรีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะถนอมเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องยนต์จะไม่ดับนะครับข้อดีข้อนึงนะครับก็คือตอนเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทกุญแจหรือเป็นดึงนะครับก็จะช่วยให้เบาแรงนะครับถ้าในระบบของเราเนี่ยไม่มีคัทนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยทุกระบบมันก็จะต้องถูกดึงเข้ามานะครับก็จะทำให้ใช้แรงเราก็อาจจะทำให้สตาร์ทติดยากมากขึ้นด้วยนะครับพอเรามีมูเล่คัทปุ๊บเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยตัวคัทมันยังไม่เตะมันก็ทำให้เราเบาแรงขึ้นนะครับในการสตาร์ทเรามาดูคัทกันแต่ละลูกนะครับอันนี้ผมมีแค่2รุ่นนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ลองไปหาดูนะครับเผื่อจะมีคัทรุ่นอื่นๆนะครับก็มาดูคัทตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นคัทที่ผมเริ่มใช้งานครั้งแรกเลยนะครับก็คือก็พยายามจะหาคัทแบบอื่นๆนะครับซึ่งผมมาถูกใจรุ่นนี้มากกว่านะครับแต่ด้วยปัญหาเพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยแกนมันจะเป็น19มิลกว่าๆนะครับหรือประมาณ6 หุ่นนะครับซึ่งไอรุ่นเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอนะครับที่จะเป็นแกน3/4 นิ้วนะครับก็จะมีเป็น1นิ้วอันนี้เป็นแกน1นิ้วนะครับก็เลยจำใจต้องซื้อตัวนี้มานะครับก็แหล่งซื้อขายก็เจอเยอะที่สุดก็คือใน Lazada นะครับหรือ AliExpress นะครับก็ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเป็นมูเล่คัทขนาดก็จะเป็น3 นิ้วนะครับตอนที่ผมได้มาแล้วมาใช้ครั้งแรกๆนะครับก็มีประเด็นกับไอ้คัทลูกนี้มากเลยนะครับเพราะว่าด้วยเป็นเพราะว่าผมออกแบบระบบมาไม่ดีแล้วก็เครื่องยนต์ไม่ดีนะครับก็เลยไปโทษคัทนะครับว่าคัทมันลื่นบ้างแหละมันตัดไม่ไหวบ้างแหละอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วยตัวของมันเองนะครับด้วยราคามันก็ไม่สูงมากนะครับเดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแหวนนี่ครับมันเป็นเพียงแค่บูทเฉยๆนะครับมันไม่มีแบริ่งอะไรเลยนะครับก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันหมุนกับบูทอันนี้อันเดียวนะครับก็เลยคิดว่ามันแย่นะครับอ๋อนี่เป็นคัทเหล็กนะครับนี่เป็นเหล็กนะครับเป็นคัทเหล็กแล้วด้วยเพราะว่ามันเป็นบูทนะครับมันก็จะงอกแงกงอกแงกงอกแงกแล้วก็เวลามันกินหน้าผ้ามันกินหน้าคัทเนี่ยนะครับมันก็จะกินแค่นี้เองนะครับกินแค่นี้เองแล้วก็เวลามันตัดเนี่ยมันก็ตัดไม่ไหวตัดลื่นตัดอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นที่คัทนะครับแต่ก็ทนใช้ไปนะครับเพราะว่าไม่รู้จะหาจากไหนแล้วนะครับที่เป็นคัทลูกดีๆแบบนี้นะครับ
ส่วนคาร์ดลูกนี้นะครับคาร์ดลูกเนี่ยข้างในก็จะเป็นแบริ่งนะครับเป็นแบริ่งก็แน่นอนครับก็ต้องทนกว่าลูกนี้แน่นอนนะครับลูกนี้แน่นอนราคาก็จะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักพันนะครับส่วนนี้ก็หลักร้อยนะครับอันนี้เป็นคัดผ้านะครับคัดผ้าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้เนาะเพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้สดๆเลยนะครับก็ขอบคุณคุณท็อป DIY นะครับก็หามาแล้วก็ส่งมานะครับให้ใช้นะครับมีฟรีนะครับเสียตังค์ ตัวนี้เป็นแกน1 นิ้วนะครับหรือประมาณ25กว่าๆนะครับ25มิลกว่าๆก็ใส่เครื่องผมไม่ได้นะครับแต่ผมไปเจอตัวอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับตัวอะแดปเตอร์จาก3/4 นิ้วมาเป็น1 นิ้วนะครับก็เดี๋ยวรอชิ้นส่วนนั้นส่งมาแล้วก็แต่ก็ยังติดตั้งไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าระยะในการตั้งเครื่องเนี่ยของผมเนี่ยมันคนละระยะอยู่แล้วนะครับก็จะต้องแปลงขนาดใหญ่เลยนะครับก็ผมก็มีโครงการที่จะรีโนเวทรถใหม่ทั้งคันนะครับก็ซื้อตัวนี้มาเตรียมไว้นะครับแล้วในกลุ่มรถตัดหญ้าเกษตร RC นะครับหลายๆท่านนะครับที่ทำรถบังคับวิทยุนะครับก็จะใช้รุ่นนี้กันทั้งหมดนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับแต่ผมกลับกลายเป็นว่าประทับใจตัวนี้นะครับว่ามันก็ใช้งานได้ของมันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมใช้มาก็จะขึ้นปีที่2แล้วมันก็ยังทำงานของมันได้ดีนะครับส่วนความลื่นของคัตตัวนี้นะครับตอนใช้แรกๆเนี่ยก็มีความกังวลอยู่นะครับว่าที่เราตัดไม่ดีตัดไม่แรงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับไปมานะครับนานๆใช้ไปก็รู้สึกกลับชอบนะครับกลับชอบมากกว่าเพราะว่าด้วยงานก็สามารถตัดได้นะครับแล้วพอเจอจังหวะที่มันควรจะลื่นนะครับมันก็ลื่นให้เรานะครับก็อย่างเช่นถ้าไปโดนชนตอไม้นะครับมันก็จะลื่นให้เลยนะครับส่วนไอตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับแต่เขาบอกว่ามันหนึบมากนะครับเดินเครื่องเบาๆเนี่ยมันก็เตะติดแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าผมขึ้นคันใหม่ไปแล้วเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องลองดูนะครับส่วนแหล่งซื้อขายนะครับก็ดูใน Shopee หรือ AliExpress ก็ได้นะครับราคาก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาราคาไหนนะครับส่วนในไทยก็จะมีในกลุ่มรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปลองหน้างานจริงๆนะครับว่าการทำงานของคัทเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับแล้วมีประโยชน์ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันตอนเราสตาร์ทเครื่องนะครับตัวคัทก็จะยังไม่ทำงานนะครับทำให้เราเบาแรงนะครับนี่คือตอนสตาร์ทนะครับคัทยังไม่ทำงานครับยังไม่เตะนะครับเราเร่งเครื่องคัทก็เริ่มเตะนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบวิ่งเข้าชนตอให้ดูนะครับเนี่ยครับติดแล้วนะครับคัทลื่นแล้วนะครับโอเคทดสอบแค่นี้เลยครับผมก็กลัวรถผมพังกันนะครับโอเคนะครับจากที่ทดสอบให้ดูนะครับเวลามันชนงานหนักๆนะครับหรือโดนหญ้าสุ่มหนักๆนะครับตัวคันมันก็จะทำให้ลื่นแล้วเครื่องยนต์ของเราเนี่ยก็ยังทำงานได้อยู่นะครับเครื่องยนต์ก็จะไม่น็อกนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ